เมื่อ EP 1พี่บวงมีพูดถึงนักปรัชญาคนหนึ่งชาวเยอรมันผมไม่รู้ว่าเขาอ่านชื่อว่านิทเช่หรือนิทเชอร์แต่ว่าก็เห็นมีคนอ่านทั้งสองแบบพี่บวงเกิดอีกสักรอบหนึ่งว่าหัวข้อนี้ใครเป็นคนพูดหรือว่ามันมีเนื้อหาอะไรยังไงสั้นๆคร่าวๆเรียกว่านิทเช่แล้วกันให้ตรงกันคือเขาอาจจะอ่านหลายแบบใช่ไหมแต่ก็คือมันมาจากกูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยกูตามดูคลิปของจอร์แดนปีเตอร์สันเยอะอันนี้มึงน่าจะรู้จักคนนี้คือจอร์แดนปีเตอร์สันเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างมากนะครับก็เป็นแนวคนที่เป็นแอนตี้โวกอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาก็มีคอร์สออนไลน์พี่โลเขาสมัครคอร์สนี้ไงเขาก็แบบสนใจอยากจะเข้าไปดูว่าเขาสอนอะไรบ้างมึงได้ไปเรียนไหมเขาสมัครให้กูแต่มึงแล้วกูก็เข้าไปดูคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นเลคเชอร์แหละมันไม่ได้เป็นการเรียนการสอนแนวแบบว่าสอนแล้วก็มีการทำข้อสอบอะไรแบบเนี้ยนึกออกใช่ปะมึงสมัครเข้าไปมันก็จะมีคลิปแบบมันมีหลากหลายหัวข้อมากแต่ถ้าเอาของไอ้นิเช่เนี่ยนะก็จะมีประมาณ8คลิปละชั่วโมงนิดๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือจริงๆแล้วในคลิปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจาะลึกถึงตัวปรัชญาของนิเช่เองเพราะว่า8คลิปละชั่วโมงเนี่ยชื่อตอนว่า Introduction to Nietzsche คือเป็นแค่อินโทรนึกออกใช่ป่ะ8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เจาะลึกแล้วก็ในตอนแรกๆเขาจะพูดถึงประวัติความเป็นมารวมถึงนักปรัชญาคนอื่นๆเปรียบเทียบไปด้วยว่านักปรัชญาคนอื่นในยุคนั้นมีใครบ้างแล้วมีแนวคิดแตกต่างกันยังไงความโดดเด่นของผลงานแต่ละคนเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาพูดแล้วกูรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือการที่จุดเด่นของนิเช่เขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยตายแล้วอะไรแบบนี้แล้วมันเกิดผลอะไรยังไงบ้างแล้วก็มุมมองของคนในสมัยนั้นเป็นยังไงรวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นเป็นยังไงเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จอร์แดนปีเตอร์สันเขาพูดแล้วกูก็ว่าน่าสนใจก็คือถ้าเราจะไปดูนักปรัชญาคนหนึ่งเนี่ยว่าเขามีแนวคิดยังไงอะไรเป็นเรื่องเด่นของเขาอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาดังเนี่ยเราก็ควรจะไปดูด้วยว่าในยุคของเขาชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นยังไงการเมืองมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะเราถึงจะแบบได้ทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนี้มีความคิดเป็นแบบนี้ขึ้นมาซึ่งก็ประมาณนั้นคือนิเช่เนี่ยเป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันที่เขาเขียนหนังสือเชิงปรัชญาและความหมายอะไรต่างๆนานาเนี่ยลึกซึ้งมากดังมากในยุโรปแล้วก็เขาเกิดยุคก่อนปี1900คือก่อนสงครามโลกครั้งที่1ก่อนสงครามโลกครั้งที่1แล้วพอพี่บวงพูดผมก็ไปสืบค้นหาข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็ความทึ่งก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีไอเดียเกี่ยวกับเรื่อง God is dead เนี่ยหรือ the death of God เนี่ยเขามีไอเดียเนี้ยตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่1อันนี้คือความมหัศจรรย์ที่กูรู้สึกได้ว่าแนวคนนี้มันล้ำหน้าแนวความคิดของคนที่ตั้งคำถามกับความศรัทธาความเชื่อในยุคสมัยก่อนแล้วยิ่งยุคนั้นน่ะมึงต้องเข้าใจว่าความเชื่อในพระเจ้าแม่งรุนแรงมากนะเว้ยคือมันแทบจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นด้วยเห็นตรงกันหมดทั้งสังคมใช้คำว่าทั้งสังคมพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มเพื่อนมึงไม่มีการแบ่งการเมืองกลุ่มไหนก็มองเรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก่อนปี1900มีคนเขียนคอนเซปต์ว่าแบบในความคิดเขาคิดว่าพระเจ้ามันได้ตายจากเราไปแล้วกูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ล้ำมากแล้วเขาเห็นเทรนด์ด้วยประโยคที่ว่าพระเจ้าตายแล้วมันไม่ได้หมายถึงในทางกายภาพว่าแบบพระเจ้านอนตายอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่แต่มันเป็นการเปรียบเปรยถึงความล่มสลายในศรัทธาของมนุษย์ที่เริ่มนับถือหรือเชื่อถือการมีอยู่ของพระเจ้าลดลงไม่ว่าจะเป็นในมุมที่ว่าเขาไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่จริงๆหรือคนจำนวนหนึ่งที่ถอยห่างออกจากศาสนามันก็มีทั้งสองส่วนที่เป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมแต่ว่ากูสงสัยตรงที่ว่าทำไมจอร์แดนปีเตอร์สันเป็นคนที่เอาเรื่องนี้มาขยายเพราะว่าจอร์แดนปีเตอร์สันเนี่ยเป็นคอนเซอร์เวทีฟและจอร์แดนปีเตอร์สันเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นและเชื่อมั่นในกอดมากเชื่อมั่นในศาสนาคริสต์มากๆทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่จอร์แดนปีเตอร์สันเลือกที่จะเอามาพูดมึงได้ดู8 ชั่วโมงยังคือกูเพิ่งดูไปแค่2คลิปแรกดูไปประมาณ2ชั่วโมงนิดๆแล้วแต่ว่าจริงๆเขาพูดไว้ในตั้งแต่ประมาณ10-15 นาทีแรกแล้วซึ่งกูคิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขายิ่งเชื่อในพระเจ้าคือเขาบอกว่าการที่นิเช่เนี่ยบอกว่าพระเจ้าเนี่ยตายแล้วคือเป็นคำที่สื่อถึงว่า
ผู้คนเนี่ยเริ่มศรัทธาในพระเจ้าน้อยลงเริ่มนับถือในศาสนาน้อยลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลกระทบที่ตามมาคือคนทุกคนเนี่ยแม่งมีความเป็นสัตว์เนี่ยมันฆ่ากันอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าในสังคมมนุษย์มันก็มีการฆ่ากันอยู่ตลอดเวลามาตั้งแต่แบบสมัยไหนๆแหละสิ่งที่ทำให้เรื่องพวกนี้มันลดลงสิ่งที่ทำให้คนเริ่มเปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นคนที่มีความ civilized มากขึ้นเนี่ยมันเริ่มมาจากศาสนาเนี่ยมันเหมือนมันเป็นตัว unite เป็นตัวแบบทำให้คนมันรวมเข้าด้วยกันเขายกตัวอย่างว่าแบบถ้าสมมุติว่ามึงมีปัญหากับเพื่อนมึงเนี่ยสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันตลอดแล้วก็จบด้วยการใช้ความรุนแรงแต่พอมีศาสนาเข้ามาเนี่ยยุคก่อนมันไม่มีกฎหมายใช่ปะล่ะมันเริ่มมีสิ่งที่มาทำให้คนเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าพอมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นเนี่ยจากความเชื่อที่รุนแรงต่ออะไรสักอย่างที่เป็นตัวยึดเหนี่ยวเนี่ยถ้าตรงนั้นมันหายไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้สังคมมนุษย์เนี่ยมันกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนคือกลายเป็นว่าคนแต่ละคนเนี่ยมันมีสิ่งยึดไม่เหมือนกันคือเขามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะในงานของนิเช่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วคนต้องมีพระเจ้าเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าสมมุติว่าคนไม่เชื่อในพระเจ้าที่เป็นตรงกลางไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าของศาสนาคริสต์พระเจ้าของศาสนาพุทธเนี่ยคนจะสร้างพระเจ้าของตัวเองขึ้นมาแล้วถ้าสมมุติว่าพระเจ้าของแต่ละคนแม่งไม่ตรงกันอ่ะทีนี้แม่งหนักเลยว่าเวลามึงมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งอ่ะมึงเชื่อในแบบของมึงเขาก็เชื่อในแบบของเขาอ่ะมึงเชื่อพระเจ้าของมึงเขาเชื่อพระเจ้าของเขาอ่ะไอ้แค่มันก็ตีกันเละเทะมันก็ไม่สามารถหาหลักตรงกลางได้นิเช่ก็มองว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วมึงว่ามันเป็นงั้นจริงไหมกูไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมแต่กูคิดว่าจอร์แดนปีเตอร์สันก็เชื่อแบบนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะจอร์แดนปีเตอร์สันเลยมองว่าคือเฮียพระเจ้าแม่งไม่มีจริงหรอกเขาเป็นคนที่มีเหตุผลน่ะกูคิดว่าเขาไม่ได้มีความคิดว่าเฮียพระเจ้าแม่งมีจริงๆแต่เขามีความคิดว่าศาสนาและพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ทำให้สังคมมนุษย์แม่งเป็นสังคมมนุษย์ได้นึกออกใช่ปะเขาเลยมองว่ากูไม่ได้เชื่อแต่กูไม่ได้มีทางเลือกอื่นกูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีดีกว่าไม่มีอันนี้กูเดานะกูไม่รู้ว่าเป็นงั้นเปล่ากูเดาเพราะเขาก็ไม่ได้พูดออกมาแต่จากที่กูดูติดตามจอร์แดนปีเตอร์สันมาเขาค่อนข้างโปรพระเจ้าเยอะอยู่เหมือนกันนะใช่อาจจะเพราะว่ามันมาจากส่วนนี้แหละคือเขามองว่ามันต้องมีไงเพื่อให้สังคมแม่งเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งกูว่ามันก็จริงในหลังๆมาเนี่ยพอชีวิตเราเริ่มผ่านมาเนี่ยกูเริ่มเห็นถึงเอฟเฟกต์ของการเป็นคนไม่มีศาสนาของการเป็นคนที่ไม่เชื่อในบาปบุญคุณโทษแล้วก็ไม่มีพระเจ้าคือคำถามหลายๆอย่างในหัวมันไม่สามารถหาคำตอบได้เว้ยพอมึงไม่มีศาสนาแล้วมึงไม่มีพระเจ้าแน่นอนว่าไอ้เหี้ยคำถามเหล่านั้นอ่ะมันอาจจะเป็นคำถามที่ถูกตอบได้โดยศาสนาแต่เป็นคำตอบที่ผิดแต่กูว่าต่อให้แม่งเป็นคำตอบที่ผิดอ่ะแม่งดีกว่าตอบไม่ได้นึกออกใช่ปะต่อให้มันเป็นคำตอบที่ผิดอย่างน้อยๆอ่ะในใจมึงอ่ะจะพอรับได้แบบเชี่ยแม่งมีคำตอบแต่สมองของคนอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่แม่งไปเจอปัญหาที่แม่งไม่มีคำตอบอ่ะกูว่าสมองของคนแบบมันประมวลผลกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้มันทำให้เกิดแบบว่าไอ้พวกแนวความคิดแนวเขาเรียกว่าอะไรไนฮิลิซึมเหรอการที่ชีวิตไม่มีค่าหรือว่าสุดท้ายเราก็ต้องตายจากไปแล้วมันก็จบไปอะไรแบบเนี้ยกูว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะแล้วอันนี้คิดว่าเป็นสาเหตุหลักเลยที่เขาพยายามแบบโปรศาสนาเขาพยายามบอกให้คนเนี่ยยึดหลักศาสนาอะไรแบบเนี้ยคือกลัวดูโดยเฉพาะว่าถ้าหลักศาสนามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่กูก็ดูค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการดีเบตของจอร์แดนปีเตอร์สันกับเหล่าชั้นผู้นำระดับผู้นำของกลุ่ม ATS ไม่รู้พี่บุ๋งเคยดูบ้างไหมคือที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอัศวินขี่ม้าของคนไร้ศาสนาทั้ง4ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเสิร์ชนะเสิร์ช Google ว่า The Four Horsemen of Atheist ก็จะเจอว่าในเมืองนอกเนี่ยมันจะมีคนนักปรัชญา4คนดังๆเป็นนักวิทยาศาสตร์นักปรัชญานักเขียนอะไรเงี้ยที่ดังๆซึ่งในนั้นก็จะมีริชาร์ด ดอว์กินส์มีแซม แฮร์ริสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนพวกเนี้ยเคยดีเบตกับจอร์แดนปีเตอร์สันหมดแล้วสำหรับกูจอร์แดนปีเตอร์สันเป็นคนหนึ่งที่ฉลาดมากและเป็นคนที่เก่งมากๆถ้าเกิดว่าดีเบตเรื่องจิตวิทยาอะไรพวกนี้นะเรื่องการเมืองนี่นะใช่หาคนเอาลงยากแต่ถ้าจอร์แดนปีเตอร์สันไปถ้าพูดเรื่องศาสนาเมื่อไหร่ถ้าไปดีเบตเรื่องศาสนาเมื่อไหร่อ่ะเขียวแห้งตลอดเลยหน้ากูก็รู้สึกแบบนั้นหน้าเจือนตลอดกูก็รู้สึกแบบนั้นตลอดเลยแล้วมีประเด็นหนึ่งอ่ะที่เขาเคยไปเถียงกับเขาเถียงใช้คำว่าดีเบตแล้วกันเพราะว่าเขาใส่กันหนักแต่เขายังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้โดยเฉพาะคนหนึ่งที่อย่างริชาร์ด ดอว์กินส์อย่างเงี้ยที่เป็นนักชีววิทยาแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแทบจะเรียกว่าเป็นเบอร์ 1ของ ATS เลยถ้าเกิดจะถามว่าใครได้เป็นตัวแบบเด่นๆเนี่ยนะ
ของนักเขียนที่มีชื่อนะริชาร์ด ดอว์กินส์ดังมากแล้วเขาเคยคุยกับจอร์แดน ปีเตอร์สันประเด็นที่มึงพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าคำถามที่ยากๆของชีวิตมนุษย์เนี่ยเราควรจะให้คำตอบที่ผิดหรือเราควรจะยังไม่มีคำตอบดีกว่ากันซึ่ง2คนนี้มองต่างกันชัดเจนแล้วก็อย่างที่พี่บ่วงบอกเมื่อกี้เลยว่าจอร์แดน ปีเตอร์สันก็มองในมุมที่ว่าถึงแม้มันจะเป็นคำตอบที่ผิดแต่มันตอบได้ไงมนุษย์ก็จะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้แต่ว่าริชาร์ด ดอว์กินส์ก็ปฏิเสธและเถียงเลยว่าทุกคำถามมันไม่ต้องมีคำตอบก็ได้เว้ยแต่อย่าให้คำตอบที่ผิดกับตัวเองเพราะถ้าเกิดว่าเราให้คำตอบที่ผิดกับตัวเองแล้วชีวิตเรามันก็จะผูกเรื่องผิดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะยิ่งบานปลายไปมันอาจจะไม่บานปลายที่คุณแต่มันอาจจะไปบานปลายที่คนอื่นถ้ามันเริ่มต้นที่สมมติฐานหรือข้อเท็จจริงที่มันผิดตั้งแต่ต้นมันโอเคมากที่จะใช้ชีวิตอยู่ว่าเรายังตอบคำถามอะไรไม่ได้แล้วเรากำลังหาคำตอบมันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นของมนุษย์มันเริ่มต้นมายังไงมันเกิดขึ้นมายังไงเพราะว่ายังไม่มีใครหาคำตอบได้แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังหาคำตอบอยู่แล้วก็มีแค่พวกเราเท่านั้นแหละที่จะให้คำตอบพวกคุณได้ไม่ใช่คนในศาสนาที่จะให้คำตอบพวกคุณเขาก็ดีเบตกันแบบนี้มันก็กูจะบอกแค่ว่ากูถ้าถามกูจะตอบแบบนั้นแต่ว่าถ้าถามว่ากูเห็นด้วยกับคำตอบนี้ไหมกูจะตอบว่าไม่เห็นด้วยมันเหมือนกับอะไรรู้ป่ะมันเหมือนกับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่แม่งมีดราม่าอยู่ตอนเนี้ยแล้วแม่งก็โดนคนด่าจนแม่งทนไม่ไหวแล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วแม่งมาถามกูมันมาถามกูเพราะเห็นว่ากูเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วแล้วอยากให้กูให้คำแนะนำกูจะบอกว่าแล้วมึงจะไปสนใจเหี้ยอะไรกับคนด่าคนอื่นเนี่ยคำถามคือคำตอบของกูแม่งเป็นสิ่งที่ผิดไหมแม่งไม่ผิดนะเว้ยพูดมาเป็นอย่างนั้นจริงๆมึงจะไปสนใจเหี้ยอะไรแต่ในความเป็นจริงไอ้เหี้ยคนที่แม่งมาขอคำแนะนำกูต่อให้แม่งได้ยินคำแนะนำกูไปแล้วแม่งก็ทำไม่ได้นึกออกปะมันเหมือนกับการที่ไอ้คำถามตะกี้แหละว่าที่ริชาร์ดเขาบอกว่าแล้วมึงก็ต้องการคำตอบไปทำไมคำถามเนี่ยคนทั่วไปมันรับไม่ได้เว้ยกูบอกเลยจากประสบการณ์ชีวิตมันมีคนที่รับได้อยู่แค่ไม่กี่คนหรอกกับไอ้คำถามที่ว่าพระเจ้าแม่งมีอยู่จริงไหมแล้วคำตอบแม่งก็คือแบบแล้วมึงจะไปสนใจเรื่องนี้ทำไมวะคนแม่งรับไม่ได้เว้ยโดยเฉพาะว่าถ้าเรื่องราวในชีวิตมึงแม่งค่อยๆแย่ขึ้นคือตอนที่ชีวิตมึงสงบปกติไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นมันจะไม่ค่อยมีคำถามแบบนี้เข้ามาในหัวมึงหรอกมันจะไม่ค่อยมีคำถามว่าแบบเหี้ยทำไมกูต้องมาเจอเรื่องเหี้ยๆแบบนี้วะโอ้ไอคำถามแนวเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแบบโหชีวิตมึงแม่งแบบว่าชิบหายแล้วตอนนี้มึงแบบวิกฤตแล้วแล้วไอความรู้สึกแบบเนี้ยมันสื่อถึงกันไม่ได้มึงจะรู้สึกถึงความรู้สึกนี้ได้ก็ต่อเมื่อแบบชีวิตมึงเจอวิกฤตแล้วจริงๆมันเหมือนอารมณ์แบบว่าเพื่อนของมึงพ่อเขาโดนรถชนตายเงี้ยไอ้เหี้ยต่อให้เขามาอยู่ตรงหน้ามึงแล้วเขามาโชว์ว่าแบบไอ้เหี้ยตัวเขาเศร้าแค่ไหนมึงก็รับรู้ไม่ได้หรอกจนกว่าพ่อมึงจะตายเองนึกออกใช่ไหมกูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่ถ้าถามกูตอบแบบนั้นเว้ยแต่มันเป็นคำตอบที่มันไม่ได้มองความเป็นจริงไปซะหน่อยไม่ได้สำหรับทุกคนส่วนใหญ่แม่งรับไม่ได้ใช่กูว่าโดยภาพรวมแล้วกูคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันยังต้องมีศาสนาอยู่แล้วศาสนาไม่มีทางไปจากสังคมได้เพราะว่าทุกคนมันไม่สามารถแบกรับคำตอบหรือคำถามแบบเดียวกันได้ทุกคนไม่สามารถรับความเป็นจริงแบบเดียวกันได้นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนอยู่กับความเป็นจริงได้บางคนต้องอยู่กับเรื่องแต่งเพราะว่าเขาอยู่กับโลกของความเป็นจริงแล้วมันทรมานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคำว่าต้องอยู่กับความเป็นจริงมันใช้ไม่ได้กับทุกชีวิตเพราะทุกชีวิตมันมีคอนดิชันที่ต่างกันอันนั้นเป็นสาเหตุแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าพูดถึงเรื่องศาสนาแล้วพวกนี้ผมคิดว่ามันจะต้องอธิบายกันให้ชัดเจนถึงเรื่องของคำว่าพระเจ้ากับคำว่าศาสนาเพราะกูคิดว่า2เรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันนะแต่ในถ้าเกิดเรามองในมุมของมนุษย์กูว่ามันมีส่วนแยกกันตรงที่ว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราคุยกับเด็กรุ่นใหม่หลายคนจะบอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาเราเป็นคนยุคใหม่เราเสพข้อมูลเยอะเราเสพข้อมูลหลากหลายแล้วมีการตั้งคำถามแล้วหลายๆคนจำนวนมากก็จะบอกว่าเราเป็น atheist แต่ว่า atheist มันไม่ได้แปลว่าไม่มีศาสนานะatheist มันแปลว่าคุณไม่เชื่อในพระเจ้าแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีศาสนาหรือจะไม่มีศาสนาไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราแปลความหมายจากคำว่า atheist คือเราไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติศาสนาพุทธบางสายศาสนาพุทธมันก็มีหลายแบบมันก็มีศาสนาพุทธแนวไสยศาสตร์แนวเวทมนต์แต่มันก็มีคนที่นับถือศาสนาพุทธโดยอยู่กับความเป็นจริงล้วนๆก็มีอาจจะเป็นจำนวนน้อยหน่อยไม่เยอะมากแต่ว่าถามว่ามันมีไหม
ก็มีคนที่นับถือศาสนาพุทธแล้วไม่เชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติไม่เชื่อในเรื่องราวเวทมนต์อะไรเลยถ้าถามว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธแล้วไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ยเขาเป็นเอธีอิสต์ไหมตามนิยามก็ใช่นะคุณสามารถเป็นคนที่เป็นเอธีอิสต์แต่มีศาสนาได้ใช่ไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกูคิดว่าคำว่าเอธีอิสต์มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่มีศาสนามันเป็นมุมมองของคุณเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นที่อยากจะแบ่งให้ชัดหลายๆคนอาจจะยังงงไปหมดว่าเอธีอิสต์แปลว่าไม่มีศาสนามันไม่ใช่ศาสนามันสามารถยึดได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องพระเจ้าก็ได้ในมุมมองกูมันเป็นแบบนี้กูว่ามันใช้ได้แค่กับศาสนาพุทธปะวะเพราะว่าถ้าเป็นศาสนาอื่นเนี่ยคือความเป็นศาสนากับพระเจ้าอ่ะมันผูกมัดกันอย่างเหนียวแน่นอ่ะหรือมึงคิดว่าไงก็มันมีแล้วแต่ก็คือถ้าเกิดว่าศาสนาในที่พระเจ้าเป็นหลักอันนี้มันแยกไม่ออกแต่ว่าบนโลกนี้มันมี 3,000 กว่าศาสนามันยังมีเซกชันส่วนที่เขาไม่ได้ยึดโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากศาสนาพุทธก็มีนะแต่มันแค่ไม่ได้รับความนิยมเฉยๆแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นศาสนาหลักล่ะศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามถามว่าเป็นไปได้ไหมกูก็คิดว่าในทางนิยามมันค่อนข้างยากถ้าเกิดเราจะพูดถึงศาสนาที่หัวใจมันคือพระเจ้าเอธีอิสต์ก็หมายถึงว่าคุณปฏิเสธการเชื่อในพระเจ้าแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เคารพไงในมุมมองกูนะมันคนละเรื่องกันความเคารพกับความเชื่อถือมันเป็นคนละเรื่องกันกูก็เคยไปเสิร์ชดูนะมันก็มีคอมมูนิตี้นี้อยู่ด้วยคอมมูนิตี้ของ Atheist Christian ก็คือเขาไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงแต่ว่าเชื่อตามคำสอนของศาสนาในส่วนอื่นๆใช่มีคนรุ่นใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าจำนวนมันเยอะน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเสิร์ชใน Google ก็จะมีก็คือเขาเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นคริสเตียนที่เคร่งครัดขนบธรรมเนียมแต่ตัวเองก็เรียนสายวิทยาศาสตร์แล้วก็ผ่านการดีเบตผ่านการถกเถียงแล้วตกตะกอนกับตัวเองว่าสำหรับเขาเขาคิดว่าพระเจ้าไม่มีจริงนะแต่ขนบธรรมเนียมและความเชื่อในศาสนาคริสต์เขายินดีที่จะยึดถือหมายความว่าก็ไม่ใช่เรื่องแย่ใช่มองว่าไม่ใช่เรื่องแย่แล้วรู้สึกดีที่ได้ปฏิบัติตามแล้วก็ยึดถือเป็นคริสเตียนด้วยแต่ตัวเองไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงแต่ชื่นชมในสตอรี่ของพระเยซูแล้วก็มีพระเยซูเป็นเหมือนไอดอลเป็นเหมือนคนที่เป็นบุคคลตัวอย่างของมวลมนุษยชาติที่คอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คอยมอบความรักคอยไถ่บาปทรมานแทนผู้อื่นสตอรี่พวกนี้มันทำให้เขาชื่นชมได้แล้วเขาก็เป็นคริสต์ในมุมที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงมันก็มีอยู่มันอาจจะไม่ตรงตามหลักคริสต์ที่แท้จริงคนที่เป็นคริสต์สายแบบหัวรุนแรงก็อาจจะบอกว่าพวกนี้มึงเป็นพวกของปลอมอะไรเงี้ยแต่นอกรีดพวกนอกรีดหรือเปล่าเพราะถ้ามึงไม่เชื่อในพระเจ้ามึงก็ผิดอะไรเงี้ยแต่มันมีคนที่มองเรื่องนี้แบบนั้นจริงๆทีนี้ถ้าถามว่ากลับมาที่คำถามของว่า God is dead หรือพระเจ้าตายแล้วในมุมมองของพี่บวงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าเนี่ยมึงคิดว่าพระเจ้าตายแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนหรือมีโอกาสเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนในอนาคตกูคิดว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นไซเคิลก็จะบอกว่าถ้าดูจากเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือความล่มสลายของความเชื่อในพระเจ้ามันเกิดขึ้นก็จริงแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคนมันก็จะไม่เชื่อในพระเจ้าแล้วกูมองว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมีวิกฤตหนักๆรอบโลกแล้วมันจะทำให้ความเชื่อมันกลับมาแล้วก็เรื่องตะกี้ที่พูดมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะที่มึงบอกว่ามันมีคอมมูนิตี้ของคนที่เป็น atheist ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าแต่ยังนับถือศาสนาคือกูรู้สึกว่าคนที่จะมีความคิดแบบนี้ได้ไม่ต้องเป็นคนที่มีความคิดความอ่านเว้ยมึงต้องผ่านการแบบไต่ตรองกับผ่านการพูดคุยกับคนอื่นๆมาค่อนข้างเยอะจนมึงสามารถตกตะกอนได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วศาสนากับพระเจ้าเนี่ยมันแยกกันพอเป็นแบบนั้นเนี่ยยิ่งในช่วงเวลาที่มันวิกฤตแม่งจะยิ่งไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยเพราะว่าช่วงเวลาที่มันวิกฤตคนแม่งไม่มีเวลาให้มานั่งคุยกันแม่งไม่มีเวลาเนิบๆให้มานั่งไต่ตรองว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งถามคำถามว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือเปล่าก็ได้เราแค่ยึดหลักศาสนาเราใช้หลักศาสนานำทางชีวิตเราก็ได้มันก็อาจจะเป็นในรูปแบบนั้นด้วย
แล้วกูก็มองว่าบางทีคนที่มีความคิดแบบเนี้ยอาจจะยังไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่มันกระทบกับจิตใจหนักๆเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนที่เป็นเอเทียสส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่ยังเป็นเด็กคือคนที่แบบว่ายังไม่เคยเจอเรื่องที่มันหนักเกินกว่าที่ตัวเองจะรับไหวอ่ะคือพอมึงเจอเรื่องที่มันหนักเกินกว่าที่สมองตัวเองจะรับไหวอ่ะเรื่องเดียวที่มันจะมาโคฟได้คือมันต้องเป็นเรื่องที่มันเหนือธรรมชาตินึกออกใช่ปะซึ่งกูเคยเห็นตัวอย่างเนี้ยมาหลายครั้งคือมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเคยเห็นตัวอย่างของคนในชีวิตที่แบบไอ้เชี่ยก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีเหตุมีผลมากแล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องแนวนี้เลยแต่สุดท้ายพอเจอเรื่องที่แบบว่าเขารับมือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะด้วยความที่แบบต่อให้เขาเก่งขนาดไหนอ่ะแต่ด้วยความที่มันเหมือนด้วยความเก่งของเขายังรับมันไม่ได้เขาต้องใช้เรื่องที่มันเหนือธรรมชาติเข้ามาช่วยอ่ะเป็นเหมือนโฮปในชีวิตใช่มันเป็นเหมือนสุดท้ายมันคือแบบคงจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดของมนุษย์อย่างหนึ่งหรอมั้งซึ่งตอนแรกๆอ่ะที่กูเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะกูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมันชีวิตมันจะหนักหนาสาหัสขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ว่าพอเราเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายๆรอบอะเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ที่ตอนแรกๆมองว่าแปลกแต่สุดท้ายก็มองว่าเข้าใจได้น่าจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เข้าใจโดยเฉพาะว่าพอเราผ่านชีวิตแล้วเราเจอเรื่องแย่ๆมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจคนเหล่านั้นอะไรประมาณนี้นะมันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลก็จริงแต่กูก็จะบอกเลยว่าในชีวิตอะมันมีประสบการณ์ที่มันก็ไม่มีเหตุผลสำหรับเราเยอะเพราะฉะนั้นคงเป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่คนมันจะพึ่งเรื่องไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บวกมองว่า God is not yet dead ใช่ไหมก็มันเดี๋ยวเอาไว้ก็จะแบบมีการ resurrection of God หรือมั้งอะไรแบบนี้กูมันก็จะกลับมากูมองคล้ายๆกันเลยนะแต่กูอาจจะไม่ได้มองว่าเดทไปแล้วค่อย resurrect หรือเปล่าแต่ในมุมมองกูมองว่าพระเจ้าไม่เคยตายแค่ป่วยโคม่าเฉยๆเพราะว่ากูเคยมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่คิดว่ามันถึงคราวสิ้นแล้วล่ะมันไปต่อไม่ได้แล้วกูคิดว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถรับได้กับการมีศาสนาแล้วคนก็จะถอยห่างออกจากศาสนามากขึ้นแต่เมื่อเวลามันผ่านไปเหมือนพี่บวงเลยพอเราเจอเหตุการณ์หรือเจอตัวอย่างคนเยอะเราก็เข้าใจได้เลยว่าพระเจ้าไม่มีทางตายแน่นอนยังไงพระเจ้าก็จะมีชีวิตอยู่แค่ว่าช่วงเวลาไหนมันบูมหนักหรือช่วงเวลาไหนมันมีการถอยล่นซึ่งกูคิดว่าช่วงเวลาของเราเนี่ยเราอยู่ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านก่อนหน้านี้เนี่ยยุคก่อนเราเนี่ยเป็นช่วงรุ่งเรืองคืออาจจะนับว่าแบบ 1,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยุครุ่งเรืองของพระเจ้าแข็งแกร่งมากแล้วก็สามารถมีอิทธิพลทางความคิดกับมนุษย์ทุกหมู่เหล่าได้อย่างมหาศาลแต่ในยุคของปรัชญายุคของการศึกษาที่เข้ามาเมื่อมนุษย์ไม่ต้องดิ้นทุรนทุรายอยู่ทรมานเหมือนสัตว์แล้วเนี่ยเมื่อมนุษย์มีการศึกษาเมื่อมนุษย์มีการถกเถียงเมื่อมีวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงยุค100 ปีที่ผ่านมาถ้านับตั้งแต่นิเช่หรือดูเป็นยุคปัจจุบันที่มันมีการถกเถียงในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรเป็นเรื่องแต่งมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องแต่งในหลายอย่างในศาสนาเนี่ยมันได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วมันเข้ามาเร็วเกินไปกว่าที่คนในองค์กรศาสนาเองจะให้คำตอบโต้กลับที่ดีได้คนในศาสนาก็ใช้คำตอบอันเดิมๆก็เราเชื่อมาแบบเนี้ยอ้าวไอคนที่มันตั้งคำถามมันมีคำถามที่ดีที่ดีกว่าคำตอบของคนศาสนามันก็เลยเกิดการเหมือนกับว่าคนยุคใหม่หรือคนจำนวนมากที่ตั้งคำถามก็มีการพักเบรกมีการแตะเบรกว่าเอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่วะเพราะฉะนั้นเนี่ยกูคิดว่าในยุคสมัยเราคนมันเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าทุกอย่างในศาสนามันถูกและมันจริงหรือแต่ว่าสาเหตุหลักๆก็คือว่าศาสนาเนี่ยกูมองว่ามันมี2 ส่วนมันมีของส่วนที่เป็นปรัชญากับส่วนที่เป็นศรัทธาปรัชญาเนี่ยมันคือข้อมูลมันคือประสบการณ์มันคือสิ่งที่คนหลายเจเนอเรชันสั่งสมกันมาแล้วก็ส่งต่อกันมาว่าเราควรจะยึดแนวทางในการปฏิบัติแบบนี้จะได้มีชีวิตที่ดีสังคมจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขแต่ว่าศาสนามันก็มีอีกขาหนึ่งก็คือในเรื่องของศรัทธาเรื่องราวความเชื่อของอภินิหารเรื่องของพลังเวทมนต์อะไรต่างๆซึ่ง2 ส่วนนี้ประกอบกันเนี่ยมันถึงเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในขาของเรื่องของความศรัทธาหรือเรื่องของพระเจ้าเรื่องของบุญบาปสวรรค์นรกเนี่ยมันมีอิทธิพลมากกว่าฝั่งปรัชญาที่ผ่านมาหลายพันปีกูมองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าก่อนหน้านี้มนุษย์มันไม่มีการศึกษาใช่ไหมมึงต้องควบคุมมนุษย์ด้วยความกลัวเพราะฉะนั้น
ขาที่มีอิทธิพลที่มากกว่าเนี่ยจะเป็นขาของความศรัทธาพลานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลานุภาพของพระเจ้าแล้วให้คนสยบยอมแล้วมันก็ใช้อย่างเงี้ยเวิร์กมา 2,000 ปีแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมนุษย์คุณภาพชีวิตดีขึ้นการศึกษาดีขึ้นการตั้งคำถามมากขึ้นมนุษย์เริ่มตั้งคำถามมันกลายเป็นว่ามันเกิดการชะงักของศาสนาในปัจจุบันแต่สาเหตุที่กูคิดว่าทำไมศาสนาจะยังไม่ตายไปแม้คนจะเริ่มปฏิเสธไอ้ขาของคำว่าพลังความศรัทธาแล้วเพราะกูคิดว่าอีกขาหนึ่งที่แม่งถูกเก็บงำมาตลอดแล้วไม่ได้ถูกพัฒนาไอ้เนี่ยคือของจริงของศาสนาคือต้องยอมรับว่าทั้งปรัชญาและความศรัทธามันมีค่าทั้งคู่มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้กับใครนึกภาพออกไหมสำหรับคนบางคนที่ชีวิตต้องการศรัทธามายึดเหนี่ยวเนี่ยมันก็ต้องใช้ศรัทธาแต่สำหรับกูคิดว่าในส่วนของปรัชญาเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญที่แท้จริงเพราะฉะนั้นมนุษย์มันมีหลากหลายแบบมีมนุษย์ที่มีชีวิตที่ทุรนทุรายชีวิตที่ไม่ดีชีวิตที่เจอเรื่องหนักๆกับมนุษย์ที่มีชีวิตที่ดีและปลอดภัยศาสนาทำหน้าที่ตรงนี้ในการโอบอุ้มมนุษย์ที่แบบแตกหักแล้วผ่านการเริ่มจากใช้ความศรัทธาก่อนใช้พลานุภาพของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าการมีตัวตนอยู่ของพระเจ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตคุณพระเจ้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณถ้าคุณสยบยอมกับพระเจ้าแต่กูคิดว่าในอนาคตเนี่ยหรือการปรับปรุงของศาสนาเนี่ยคุณจะต้องมาเพิ่มขาอีกขาหนึ่งที่มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันถูกทิ้งลืมไปในสังคมมนุษย์เพราะว่าที่ผ่านมาคนมันไปเน้นเรื่องศรัทธาซะเยอะแต่กูคิดว่าการกลับมายืนได้ของพระเจ้าคือตอนนี้พระเจ้าโคม่าอยู่แต่พระเจ้าจะกลับมายืนแข็งแรงได้ไม่ใช่ด้วยการเพิ่มเรื่องราวของความศรัทธาเพราะว่าตอนนี้มนุษย์มันมีไอเดียไม่เหมือนกับคนสมัยก่อนที่ไม่มีการศึกษาแล้วแต่ศาสนาจะกลับมายืนแข็งแรงได้ก็ต่อเมื่อเราเพิ่มเรื่องปรัชญาเรื่องความเข้าใจของความเป็นจริงให้มากขึ้นแล้วลดขาเรื่องศรัทธาลงไปนั่นก็จะเป็นยุคใหม่ของพระเจ้าหรือศาสนาที่ผมหมายถึงอันนี้คือมุมมองของกูที่มองเรื่องนี้คือกูมองว่ามันไม่มีทางตายไปเลยมันอยู่ที่ว่าศาสนาจะให้น้ำหนักกับการสื่อสารกับคนส่วนใหญ่ยังไงแล้วอย่างที่มึงเห็นทุกวันนี้ถ้าถามว่าคนรุ่นใหม่ๆทำไมถึงละทิ้งศาสนามาเพราะเราเห็นตัวอย่างแย่ๆในสังคมเยอะไงมึงเห็นเนี่ยไอ้เหี้ยมีอาจารย์เทพนู่นเทพนี่มาลำมาพูดภาษาแล้วก็ไปออกข่าวทีวีอย่างเงี้ยแล้วมันมีความเชื่อมโยงกับศาสนามันกลายไปว่าคนมันก็ถอยห่างเดี๋ยวมันดูไม่เข้าท่าแล้วเนื้อเรื่องในไม่ว่าจะในศาสนาพุทธแล้วพุทธก็ไม่รู้อันไหนพุทธแท้พุทธจริงนะปัจจุบันนี้งงไปหมดแล้วแต่แบบนรกสวรรค์เวียนว่ายตายเกิดมันมีคำถามเยอะไปหมดที่คำตอบของเขามันไม่ดีกูคิดว่าศาสนาสามารถให้คำตอบที่ดีได้แล้วต้องยอมกลืนเลือดยอมละทิ้งอะไรบางส่วนของตัวเองที่มันเป็นเรื่องที่มันผิดแล้วกลับมาว่าใจความหลักของศาสนาคือเพื่อให้คุณถูกโอบรับจากคอมมูนิตี้นี้อีกครั้งหนึ่งคุณ belong to us อีกครั้งหนึ่งแล้วการยอมรับความจริงการพัฒนาตัวเองการเสริมสร้างให้จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งและเป็นมนุษย์ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ร่วมกับสังคมแล้วน่ารักได้นั่นคือหัวใจของศาสนาไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นพุทธที่ไม่มีพระเจ้าหรือเป็นคริสต์อิสลามที่มีพระเจ้าก็คือเขาต้องการให้มึงไม่เป็นมนุษย์ที่บ้าพลังบ้าอำนาจบ้าเงินทองบ้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันก็คือกลับมาเรื่องของปรัชญาของศาสนาอันนี้คือมุมมองของผมในเรื่องว่าพระเจ้าหรือ AKA ศาสนาเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่แยกกันนะแต่ว่าในหัวข้อของพอดแคสต์ครั้งนี้ผมคิดว่าศาสนามันค่อนข้างเชื่อมโยงกัน ศาสนาไม่เคยตายไปจากการนับถือของมนุษย์แต่มันถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเราอยู่ในช่วงเวลาของการตั้งคำถามและความท้าทายที่ศาสนาจะกล้าตอบคำตอบใหม่ๆไหมแต่ไม่ว่าจะยังไงแล้วศาสนาจะไม่มีทางหายไปจากสังคมมนุษย์เพราะว่ามันคือหลักการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกันที่ต่อให้คุณไม่นับถือศาสนาแต่สิ่งที่มัน make sense อยู่แล้วมันก็จะ make sense อยู่อย่างนั้นแหละนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเรียกตัวเองว่าเป็น atheist แต่ว่าผมก็ชอบทุกศาสนาเลยแต่ว่าไม่ได้ชอบศาสนาในแง่ที่ว่าไปทำบุญตักบาตรถ่ายรูปตัวเองลง Facebook ไปสวดมนต์ข้ามคืนแล้วก็แต่ชีวิตเบื้องหลังมึงเนี่ยคือแบบดาร์กสัสๆหน้านี่มีแต่เงินมีแต่การคอร์รัปชันมีแต่กิเลสโลกีอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ไปมองทางนั้นแต่ว่าเรามองเลยว่าศาสนามันเป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์มันจะยึดและจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข